สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำการทดลองการดูดซับตัวถูกละลายจากสารละลายนะครับโดยเราจะมีวัตถุประสงค์อยู่3อย่างครับโดยอย่างแรกก็คือศึกษาไอโซเทอร์มของการดูดซับของกรดอะซิติกหรือว่าตัวละลายในสารละลายน้ำโดยผ่านผงถ่านครับที่อุณหภูมิและความดันห้องอย่างที่2ก็คือศึกษาการจำลองการดูดซับแบบฟอยลิสไอโซเทอร์มครับกับแรงเมียร์ไอโซเทอร์มแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็เป็นการศึกษาปริมาณการดูดซับตัวละลายจากสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงมากๆนั่นเองครับโดยสารเคมีที่ผมเนี่ยจะนำมาใช้ในการทดลองนี้นะครับก็จะมีสารละลายกรดอะซิติกเข้มข้นนะครับตั้งแต่ 0.5 0.4 0.2 0.1 0.04 และ 0.02 โมลาร์นะครับแล้วก็จะมีสารละลายตัดไปเนี่ยก็จะเป็นสารละลายที่เห็นทางด้านซ้ายเลยครับก็คือสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ 0.5 โมลาร์แล้วก็มี activate คาร์บอนนะครับก็คือผงถ่านของเรานั่นเองแล้วก็จะมีเป็นฟีนอลฟทาลีนนะครับที่เป็นอินดิเคเตอร์ที่จะทำให้เราเห็นสีในการเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับและอย่างสุดท้ายนะครับก็คือโพแทสเซียมไฮโดรเจนพาราเลตนั่นเองครับและต่อมานะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลองนี้นะครับก็อย่างแรกเลยเราก็จะมีบิ๊กเกอร์ครับบิ๊กเกอร์ขนาด 1,000 มิลลิลิตรหรือว่า1ลิตรนั่นเองครับแล้วก็จะเป็นลูกย่างสวมปิเปตแล้วก็จะมีปิเปตขนาด10มิลลิลิตรแล้วก็จะมีบิวเลตขนาด50มิลลิลิตรแล้วก็ขวดลูกชมพูขนาด250มิลลิลิตรด้วยกันนั่นเองครับส่วนวิธีการทดลองนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะมาทำการเตรียมสารละลายกรดอะซิติกเริ่มต้นกันก่อนดีกว่าก็คือมันก็จะมีแบบ2แบบนะครับแบบที่1เนี่ยเราก็จะเตรียมกรดอะซิติกนะครับใส่ไปเฉยๆก็จะไม่มีการใส่ใดๆลงไปอันนี้เป็นแบบแรกครับส่วนแบบที่2ของเรานะครับก็จะเป็นแบบที่ใส่ผงถ่านหรือ activate ชาโคอะไรประมาณนี้ครับก็จะให้เราเนี่ยชั่งผงถ่านก่อนครับผงถ่านมา 6.4 กรัมนะครับแล้วก็ใส่ไปที่กรดอะซิติกนั่นเองครับกรดอะซิติกของเราเนี่ยจะใช้ประมาณ800มิลลิลิตรนั่นเองครับแล้วก็แบบที่2นะครับเราก็จะใช้แท่งแก้วนะครับคนให้เข้ากันนะครับให้มันจากตะกอนที่มันนองอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับหรือว่าลอยอยู่ข้างบนเนี่ยให้มันคนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองครับโดยเราจะคนเนี่ย5นาทีนั่นเองครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะแช่ทิ้งไว้1คืนแล้วก็เราก็จะมาทำในวันถัดไปนั่นเองครับส่วนในตอนที่2นะครับก็คือเราจะนำกรดอะซิติกนะครับทั้งแบบที่1แบบที่2เนี่ยมาทำการทดลองนะครับก็คือการทดลองศึกษาการดูดซับนั่นเองครับโดยแบบที่1ของเรานะครับเราก็จะใช้ปิเปตนะครับดึงอะซิติกแอซิดนะครับประมาณ10มิลลิลิตรนะครับลงในขวดลูกชมพูครับในขวดลูกชมพูที่มีขนาด250มิลลิลิตรนั่นเองครับแล้วเราก็จะเติมฟีนอลฟทาลีนลงไปนั่นเลยประมาณ2หยดครับแล้วก็ค่อยมาไตรเตรตกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาบันทึกผลกันว่าเราใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยไปเท่าไหร่นั่นเองจนกว่ามันจะเปลี่ยนสีแล้วตอนที่2นะครับในแบบที่2ของเราเนี่ยก็จะเป็นน้ำอะซิติกแอซิดก็คือกรดอะซิติกแอซิดที่มีผงถ่านของเราอยู่ด้วยข้างในเราก็จะแบบเกิดตกตะกอนเพราะว่าวันถัดมาใช่ไหมครับและเราก็จะใช้ปิเปตเหมือนกันเนี่ยในการดึงอะซิติกแอซิดนะครับดึงออกมา10มิลลิลิตรเหมือนกันเลยแต่ว่าเราก็จะเอาลงในขวดลูกชมพูเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะมีการเติมน้ำ20มิลลิลิตรด้วยกันนั่นเองครับแล้วเราก็จะหยดฟีนอลฟทาลีนที่เป็นอินดิเคเตอร์2หยดด้วยกันแล้วต่อมาเราก็จะไตรเตรตนะครับไตรเตรตด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับแล้วก็จะมาดูกันว่ามันเปลี่ยนไปเท่าไหร่ครับและเราก็จะต้องทำความเข้มข้นเนี่ยทั้ง5ความเข้มข้นเลยครับตั้งแต่ 0.5 ถึง 0.02 นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นตารางและกราฟการทดลองนะครับอย่างแรกก็คือจะเป็นตารางการทดลองในแต่ละตอนเลยครับตั้งแต่ตอนที่1และตอนที่2นั่นเองครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับและต่อมานะครับก็คือกราฟของเราก็จะมีกราฟความสัมพันธ์ log n กับ log c นั่นเองครับก็กราฟแรกก็จะเป็นการหาค่า k แล้วก็ค่า n นั่นเองครับและอันที่2นะครับก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง c ส่วน n กับ c ครับก็จะเป็น
การหา1ส่วน nm และก็1ส่วน knm นั่นเองครับแล้ววันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับแผน lab ของวันนี้ครับสวัสดีครับ